นนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากชันนรงค์นอกจากน้ำผึ้งนะครับเป็นชัน พอเราเก็บอย่างนี้เอาไปทำอะไรได้ต่อครับเนี่ย อ๋ออันนี้สามารถทำผลิตภัณฑ์ทางยา หรือขายเป็นผลผลิตวัตถุดิบแบบนี้กิโล 2,000 กิโลละ ใช่ 2,000นี่คือชันที่ได้จากการเลี้ยงชันนรงค์ ชันนรงค์ เขาเอาไปผลิตเป็นยาสำหรับทำอะไรครับ ใช้ยาหนึ่งทำสมุนไพรไอตัวนี้ก็อยู่ในส่วนของสบู่ อืม อันนี้คือจะมีป๊อปลิส มันถึงมีราคาแพงเนี่ย ป๊อปลิสตรงนี้ อ๋อโปรเทคนี่ยังมีป๊อปปริส หรือจะทำเป็นสารละลายป๊อปลิสตรงนี้และอันนี้ตัวอย่างที่ผมมาโชว์นี่คือสารละลายป๊อปลิสสรรพคุณคือรักษาโรคช่องปากและโรคผิวหนัง แล้วเมืองนอกเขาก็มีตัวแบบนี้เหมือนกัน มี อ๋อครับ มีการ รักษาโรคช่องปาก โร นะ ค ครับ ช่องปาก อันนี้ ได้หมด อันนี้เป็นน้ำชันนรงค์เมื่อกี้เขาจะก็ได้ถ่ายรูปไปแล้วเนอะ โรคช่อง ถ่า ปาย ก ครั้งหนึ่งโอ้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากวันนี้เรามาคุ้มค่ามากเลย มันเป็นสัตว์ตระกูลผึ้งนะครับชันนรงค์นี่เราไม่รู้คุณค่าของมันนะเนี่ยเรามารู้ได้รู้ ผมเคยดูในสารคดีมันดีมาก เพราะฉะนั้นน้ำผึ้งจันโรงมันมีทั้งความหวาน แล้วก็ยางไม้ติดอยู่ในน้ำผึ้งของมัน ครับผม ต้องซื้ออินเทอร์เน็ตอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีขายทั่วไป ม่ขาย ซีแล้วเท่าไหร่นะครับ 2 บาทครับ ซีละ2 บาทนะครับ1ซีซี2 บาท เพราะแถวภาคว่าออกเขาจะขายซีซี2 บาทใส่ขวดเล็กประมาณ150ซีซี ครับ ที่จริงผมเนี่ยเป็นคนจันทบุรี เวลา แต่ว่าผมมาเหมือนว่าเรียนจบมศ3เสร็จก็เข้ากรุงเทพตลอด กรุงเทพ โตมาในสวนแท้ๆเลยก็อยู่นางลมอีลมเนี่ยเรียกมัน อีโรมเยอะแถวนนท์ แต่เราไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรของมันเลยไง ใช่ พึ่งโพรงนี่ผมโดนต่อยเด็กๆโดนประจำมันมาทำรังที่บ้าน อืมอืม ครับ อืม ไม่นึกเลยว่าเกษียณแล้วจะได้มายุ่งกับพึ่ง โอเค ขอบคุณครับ โดยธรรมชาติให้ดูธรรมชาติของมัน ครับ เดี๋ยวเราไปดูธรรมชาติของมันอีกทีหนึ นี่ ง ฮะเห็นไหม ลองดูสิครับ ท่อนไม้นี่ถ้าไม่สังเกตเราจะไม่เห็นเลย อันนี้ก็ท่อนไม้ที่ปลวกกินธรรมดา พวกกินธรรมดารู้ไหมว่านี่ชาลง โอ้นี่ครับ เห็นไหม มันมีชันนรงค์อ ครับ ยู่ เลยสอนชาวบ้านให้รู้ว่าเนี่ยในสวนในป่าของเรา มันก็มีอยู่ท่อนไม้แบบนี้ แต่เราไม่เห็นรู แต่ ออก เราไม่เห็นรู มันอยู่ตรงไหนครับรูออกมัน สังเกตเนี่ยเห็นไหม นี่ตัวเล็กมากเลยนะ อืม ใช่มีตัวออกมาแล้วเนี่ย นี่ไง มีตัวออกมาใช่ นี่ไง มีปลายท่อออกมา ใช่มีตัวออกมาเห็นว่าเนี่ยมีตัวออกมาแล้ว จริงมีการขยับขยื่นแล้ว แต่เราไม่สังเกตเราจะไม่เห็นเลยนะครับ ว่าเนี่ยมีตัวชันนรงค์มีชีวิตอยู่บินไปแล้วเห็นไหมตัวมันดำเหมือนกับ อัน รัง นี้เป็น อ๋อ ชันนรงค์สายพันธุ์ไหนครับเนี่ย สายพันธุ์เชียงใหม่ เป็นพันธุ์เชียงใหม่เลย อู้กับเมืองกะ สายพันธุ์เชียงใหม่ เพราะว่าสายพันธุ์เชียงใหม่ เห็นว่าผมเอาท่อนไม้มาเนี่ยเพราะได้จากชาวบ้านที่เขาล้ม ครับ อันนี้ไม่แขว่นะฮะมันจะมีท่อข้างด้านนอกหันหน้าข้างนอกไป ครับ มันอยู่ในท่อนไม้นี่ อันนี้คุณจงศักดิ์ครับคุณจงศักดิ์เป็นคนเริ่มก่อตั้งโครงการนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ที่นี่ อธิบายโดยที่ว่ามันอยู่ในหัวหมดเลยผม อยู่ในหัวเนี่ย โอ้ยอดเยี่ยมเราโชคดีจริงๆนะสราวุธวันนี้ ใช่ ครับ เพราะว่าต้นเดือนหน้าผมไปบรรยายให้เด็กม พ ช ระเอกพระเอกตัวจริง ทีนี้ก็เห็นเหมือนกันว่าอันนี้ก็พันลังลายใช่ โอ้นี่มันท่อมันเป็นท่อด เป็นแบบนี้ ำโอ้นี่ท่อใหญ่หน่อย ก็ใหญ่ อันนี้สายพันธุ์จากจันทบุรี อ๋อนี่สายพันธุ์จากจันทบุรีนะครับ อันนี้ ทักทายเพื่อนเก่าก่อน เราทักทายเพื่อน สายพันธุ์ สายพันธุ์จันทบุรีฮิต้องมีฮิ ต้องลงท้ายด้วยใช่ไหม ใช่อืม ทักทายเพื่อนเก่าก่อน ละท่อนนี้ก็อยู่นานละเห็นไหมเพราะว่าท่อนนี้มันจะเอายางอุดหมด อันนี้คือยางที่ชาลูน แล้วตอนนี้ยังมีตัวอยู่ไหมครับ นี่ไง ตอนเนี้ยอ๋อ ถ้าไม่สังเกตนะครับ ไม่ จะไม่มี สังเกต ทางรู้เลย ไม่รู้ เนี่ยมันอยู่ในนี้แหละครับ เอ โอ้ อ เนี่ย มันสีกลมกลืนเหมือนธรรมชาติ มันถึงได้อยู่รอดมาทุกวันนี้โอ้โห อาณาจักรเขาค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ซับซ้น สุดยอดจริง ซับซ้อน ๆ ต่อไปเราเดินในสวนเราคงจะเห็นชันนรงค์ ใช่ จากที่ไม่เคยเห็นเลย ใช่ นะ ใช่จะสังเกตมากขึ้น ดีไม่ดีที่บ้านวุฒิอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ น่าจะ อืม น่าจะ โดยเฉพาะบ้านพี่นะ ใช่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า stingless bee ก็คือมันไม่มีเหล็กในนะครับ เหล็กใน ครั ใช่ บ อืม
นี่เขาคุณชนรงค์คุณทรงศักดิ์จะเปิดให้เราดูนะครับ เปิดให้ดู เป็นการสาธิตนี้ต้องห้ามลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อ่ะให้ดูตรงนี้ แต่ชนรงค์ไม่ได้มีอันตรายต่อเราเพราะมันก็ไม่ได้กัดเรา มีกัด นี่คือโครงสร้างภายในรังของเขา อันนี้กลุ่มไข่ของมันนะฮะ แล้วน้ำมันจะนองอยู่กับพื้นอย่างนี้นะครับ ที่ไหน มีน้ำไหม ไม่มี อ๋อ ไม่มี เป็นอะไรเป็นเงา ที่เป็นกลุ่มนี้คือกลุ่มเกสรและน้ำหวานนะครับ อ๋อ มันแยกสองกลุ่มชัดเจนระหว่างกลุ่มไข่กับกลุ่มอาหารของมัน มันอยู่คนละส่วน รังมีสองส่วน อืม ส่วนแรกคือกลุ่มไข่ที่เป็นตัวน้อยตัวอ่อนกับกลุ่มที่เป็นน้ำหวานที่เป็นเกสร มันจะอยู่ด้านหน้าของรัง อ๋อไม่เหมือนพึ่งอยู่รังเดียวกัน ใช่ ตัวนี้มันแยกเป็นสองส่วน เพราะพึ่งเนี่ยอยู่ในคอนนะครับ น่าสนใจมากเลยครับ แยกคนละส่วนชัดเจนนะฮะตรงนี้ ชนรงค์เป็นสัตว์ตัวน้อยแต่ว่ามีวิวัฒนาการที่น่าสนใจทีเดียว เป็นความรู้ที่ไม่น่าเชื่อครับ โดยธรรมชาติของมันนะฮะมันหากินที่บอกแล้วซอกตาใบไม่จำเป็นต้องมีเกสร ครับ แต่ว่ามันอยู่ได้ แต่มันจะขยายพันธุ์ได้ช้า ซอกตาใบมันมีน้ำหวานเลยครับ มี อ๋อ มีน้ำหวานอยู่ เหมือนที่เพลี้ยไปกินมดดำพาไป ใช่นะฮะ อ๋อ มันเรียกว่าน้ำหวานพวกมอนโตสนะฮะไม่ใช่ฟุกโกส เป็นมอนโตส เป็นมอนโตสนะฮะ ไอตัวเพลี้ยขาวๆชอบมากเพี้ยแป้ง แป้ง เพราะฉะนั้นตัวใหญ่เขามันจะกินชอกตาใบ อ่า มันจะมีสตาร์ทพวกแป้งด้วย ครับ น้ำ ค ห รับ วานตรง เนี่ นี้ ย แต่ถ้าหากว่าเป็นดอก ยิ่ง เป็น ดี เกสรจะดี ดี ยิ่ง มาก ขึ้น มาก เพราะว่าอาหารก็จะสม อุ บู ด ร ม ณ์ ส มาก ม ขึ้น บูรณ์เนี่ยทำให้ขยายพันธุ์ได้ไว ครับ ไวมากหลายเท่า อืม นะครับ แต่ถ้าไม่มีมันก็อยู่กันได้ มันอยู่ ครับ ได้โดยธรรมชาติแบบเนี้ย ครับ นิสัยของมันคือมันจะเก็บอาหารเป็นหลัก จะเก็บเกสรกับน้ำหวาน ครับ น้ำหวานจะน้อยกว่า ที่บอกไปแล้วว่าเก็บเกสร4 เท่าของน้ำหวาน เมื่อกี้ตอนอยู่ในห้องประชุมจำได้คุณทรงศักดิ์พูดถึงว่าชนรงค์มันเป็นขี้เกียจตอนเช้าไม่ค่อยตื่นใช่ไหมครับ ยิ่งอากาศครึ้มๆไม่ออกละ เหมือนผมเลย มันรู้แล้วว่ามันเก็บอาหารว่ามันอยู่ไหนมันก็บิด อ๋อ กิน คือมันรู้ว่าออกไปก็ไม่ได้งาน ไม่ได้งาน มันฉลาดครับ อืม อ๋อเข้าใจครับ มันอยู่ในรังแบบนี้ถ้ามีอาหารเนี่ยครับปิดไว้1 เดือนมันก็อยู่ได้เพราะอาหา อื ร ม ครับ มันกินของ แต่มันก็กินของเก่า กินของเก่า ใช่ไหมครับ ใช่ เออ กินจนหมดนั่นแหละ ใช่ ครับ นั่นแหละนอกจากว่ามันหมดอาหารแล้วมันถึงจะอดตาย ครับ ครับ ถ้ามันเปิดรังมันก็หาใหม่มาเพิ่ม แล้วอย่างนี้เราดูเห็นนางพญาไหมครับ อย่างเงี้ย เราจะสามารถ เออ แยกแยะว่า เดี๋ยว ตัวไหนคือนางพญา ถ้าโชคดีก็จะเห็น อืม เออน างพญา นี่ไงเห็นไหม คงไม่เคลื่อนไหวใช่ไหมครับ ไหวสิ ขอโทษครับ เดี๋ยวให้มันออกมาก่อน อ๋อตัวมันจะใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่นี่ไงออกแล้วเห็นไหม เนี่ยเป็นบุญ ไหม ตาของเราอีกแล้ว เห็นไหมตัวใหญ่ๆเนี่ย พูดเห็นไหม เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ อ่าเหมือนปลวกเลย เหมือนปลวก เหมือนปลวกเลยเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ เราอยากเขาอยากให้เราดู นี่แหละ เขาอยากให้เราดู เห็นแล้วเห็น เพ แล้ ราะ ว มันขยันอยู่ละ นางพญาตรวจงานครับว่าตัวไหนขี้เกียจ ตัวไหนขี้เกียจห้ามผสมพันธุ์กับฉันนะนี่เห็นไหม นี่ฮะ ใช้หลักแรงจูงใจ นางพญาตัวนี้มีตัวเดียวในรังนะครับ มีตัวเดียวนะครับ โชคดีมาก พูดถึงก็ให้ดูเลย ออกมาเลย อะไรจะเป็นบุญขนาดนั้น ธรรมดาก็คงไม่เห็น ไม่หาง่ายๆ ใช่ นะครับมันจะหลบถ้าเจอแสง ใช่เขาโชว์ตัว เพราะในธรรมชาติมันอยู่ที่ทึบ ครับ ๆในการดู ครับ แลรังของมัน คือท้องเขาจะใหญ่กว่าเพื่อนสีน้ำตาลเมื่อกี้ตัวนั้นเนาะ สี อืม น้ำตาล ครับ นะฮะมันชัวร์เราก็หลบแล้วล่ะ ใช่ อันนี้อ อ๋อ จำกัดหรือเปล่าว่าก็ต้องไปใช้ไม้อะไรมาทำรัง เอาไม้อะไรก็ได้ แต่ว่าผมทำรูปแบบตรงนี้มาเพื่อให้มันตรงกับกระดาษ A4 อ๋อ พลาสติกแผ่นเนี่ย A4 พอดีเพื่อแปะข้างบน ครับ เพื่อไม่ให้มันมาขึ้นข้างบนมันติดฝาและแกะยาก ครับ เราแก้โดยที่เอาไปติดคุ้มไว้ก่อน เรา อีกอย่างหนึ่งเราเปิดเราก็สังเกตการทำงานของมันภายในรังได้สะดวก ค มัน รับ ต้องยุ่งยากมันต้องมาติดผม ครับ อืม นะฮะ เปิดออกมาก็เห็นการกิจกรรมภายในรังมันเป็นยังไง ครับ นะฮะสะดวกนะครับ เป็นการออกแบบที่ทำให้สามารถสาธิตให้เห็นข้างในได้อย่างดีเลยครับ แล้วก็ด้านหน้าเราก็ใช้ฝาขวด ใช้ฝาขวดที่เป็นเกลียว เกลียวไว้ เนี่ยมีเกลียวปิดได้นะครับ ปิ ฝา ด ข ได้ วดนี้เป็นการ ปิ ดัดแปลง เออ วัสดุจาก เวลาเราจะย้ายเนี่ยเรา วัส ก็ ดุ ย้าย จากท้องถิ่นเลยนะครับ ค่ำ อืม ๆมันบินเข้าแล้ว
รังเข้าหลังเรียบร้อยแล้วก็ปิด เราสามารถโยกไปไว้ในส่วนที่เราต้องการ อ๋อเราปิดรูก่อน ใช่ ย้ายไปไว้ที่ใหม่ แบบเนี้ยถ้ามืดๆมาเนี่ย ถ้ากลางวันเนี่ยมันออกหากินเราก็ปล่อยไว้ก่อน ถ้าเราย้ายตอนกลางวันมันอาจจะมีตัวที่ไม่ได้เข้ารัง หลือ มันจะหลงเข้าบ้านไม่ถูก ถ้าไม่งั้นมันรู้เหมือนกระพึ่งมันเราจะขยับรังแค่2 นิ้วมันก็เข้ารังไม่ได้แล้ว อ๋อ เพราะมันจับทิศทางก็แสงละ อ๋อครับ จะโง่หรือฉลาดก็ไม่รู้ อ๋อมันใช้แสงในการนำทางมัน เพราะฉะนั้นอย่าไปย้ายมัน เรียบร้อย มันจับทิศทางองศาเรียบร้อยมันบินต้ององศานี้ มันล็อก Google Map จะขยับได้ก็ต่อเมื่อกลางคืน มันเข้าอยู่แล้ว กลางคืน มันอยู่ข้างใน ใช่ ใช่ไหมครับ ให้มันเข้าเรียบร้อยก่อนมืดเรียบร้อยเราค่อยปิด แต่มันอาจจะหลง2-3 ตัวก็ช่างมัน ถ้าตัวที่หลงก็ต้องตายหรือไงฮะ ตาย อ๋อ มันไม่สามารถจะอยู่กับรังอื่นได้เนาะ รังอื่นก็มีทหารคุ้มครองอยู่แล้ว ครับ ห้ามผิดกลิ่นไม่ได้เข้าไปโดนฆ่า โดนเลย โดนกัดเลย นี่ นะฮะ มันละเอียดอ่อนมากเลยครับ เราต้องรู้นิสัยมัน เพราะฉะนั้นรังนี้เราก็สามารถยกไปได้เลย ครับ เราต้องการผสมเกสรพืชที่ไหนแล้วก็ มีให้เช่าไหมครับรังเนี่ย เช่าไป ที่ ชั่ว เชียงใหม่ คราว ไม่มีแต่ภาคตะวันออกมี อ๋อให้เช่าไปตั้งเป็นครั้งคราว เช่าค้างคาวเขาก็เช่าเป็นคิดเป็นอาทิตย์ถ้าวัน2 วันเขาไม่ให้หรอกค่าเดินทาง ใช่ใช่ เช่าเพื่อไปผสมเกสร เกส ให้ รเป็นหลัก ให้สวน ใช่ เป็นธุรกิจได้ เขาเริ่มต้นจากรังละ50 บาทต่อวัน อ๋อ ครับครับ แต่จำนวน50 รังขึ้นไปเขาเลยส่งได้ ครับ รู้สึกเคยเดินทางไปจันทร์บ่อยแน่เลย ไปเขาไปดูแล้วเพราะยังมีศูนย์ที่จันทร์อยู่อีกศูนย์หนึ่ง อ๋อ มีศูนย์เวลาผมจะให้น้องผมไปดู ศูนย์ขยะ น้องๆผมอยู่จันทบุรีเยอะเลย เหรอ ใช่ครับ เออ อยู่ นะ เทคนิคจันทร์นะครับ อยู่นั่นแหละเขาจะมีชันลงเยอะกว่านี้ อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้เขาต้องปรับปรุงพันธุ์ ครับ เพราะว่าพันธุ์เดิมๆเขาผสมชิด ครับ ชิด เริ่ม ออนแอร์ อ่อนแอ เออ นะต้องปรับ เพราะฉะนั้นต้องเอาหนุ่มจันทร์มา จันทร์ผ เจ ส อ มสา สาว ย เชียงใหม่ สาวเชียงใหม่ที่นี่ ลำพูน แล้วก็อันนี้เชียงใหม่ อันนี้เชียง แล้ว ใหม่ เชียงใหม่เชียงใหม่ แล้วก็ โค เอาหนุ่มเชียงใหม่ไปจีบสาว จันทบุรี เมืองจันทร์บ้าง เอ๊ะ โอเค ถ้าสารลำพูนเดี๋ยวผู้หญิงเป็นใหญ่อย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แต้เลย เดี๋ยวแฟนที่บ้านผมได้ใจไม่ได้ เออสาว ครับ นี่ ลำ พูดจริงนะเนี่ย เอ้วุฒิเอาด้วยเหรอ โอเค พูดจริงนะเนี่ย คือวุฒิเขาเป็นเขยน้อง ผมเป็นเขยพี่ไง แล้วก็ พูด เราก็สนิทกัน จริงนะ ครับ โอเค ห้ามหือ เออ ลำพูนเนี่ย คือไม่ได้กลัวนะครับ ผมไม่ได้กลัวภรรยานะ ผมเกรงใจครับ นั่นแหละมีอย่างหนึ่งแหละ ขอบคุณครับ วันนี้เราแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไรอีกนะครับ